GoPro stop recording เอาไอ้นี่ มุ้ยมึงดูนาทีระทึกเมื่อกี้ไอ้สัตว์ระทึกชิบหายเลยทำอะไร มีคลิปด้วย ไปทำอะไรมา ย้อนภาพนี่เราก็อยู่กันที่นาวานะวันนาวาเจ๊หันมาโชคดีนะแล้วเจอกันเอาแล้วเหรอเดี๋ยวหันหลังทำไมอ่ะหันหลังทำไมอ่ะหันหน้าได้ไหมถามหน่อยมือไม้สั่นนี่นะคะลิปสติกลงมาอีกแล้ว ทำไมวะลิปสติกมันขึ้นไปคือปากจู่เอามันก็ลงไปดิกูไม่เห็นความน่ากลัวเว้ยไม่กลัวกูไม่กลัวกูไม่กลัวโอเคอยู่โหดร้ายมากไหมมันจิตใจเป็นไงบ้างพอจิตใจรู้สึกห่อเหี่ยวมากเลยอ่ะดูคนดูมันรับน้ำหนักไหวปะเนี่ยไม่อ้วนไป
ตรงไหนวะตกใจอยู่ดีๆก็ลุกว่ายผ่านหน้ากล้องเลย